ชี่ยชิบหายคือวีซ่าอเมริกามันอยู่ในพาสปอร์ตเล่มเก่าไม่ใช่ยูค่ะต้องเป็นหล่อนเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็คือดิฉันที่แบบเป็นคนแรกของแถวดิฉันก็แบบมิก็ถ้ามึงให้กูไปกูก็ถ่ายแหละแต่ถ้ามึงส่งกูกลับประเทศกูก็ไม่ได้ถ่ายแล้วไหม นี่น่ะเหรอที่เขาเรียกว่าห้องเย็นในตม.นี่น่ะเหรอแล้วมันเย็นจริงๆนะคือมันไม่ใช่แค่อากาศเย็นแต่คือบรรยากาศแบบสตอรี่แบบฉ่ำมาส่องได้เลยทุกคนคะตอนนี้ไอตาอยู่ที่อเมริกานะคะไอตามาเที่ยวค่ะที่รัฐฟลอริดาเมืองออร์แลนโดจ้าแล้วตอนที่บินมาเนี่ยคือมีเหตุระทึกใจเกิดขึ้นทุกคนอยากจะมาแชร์ให้ฟังมากๆเคยตาเนี่ยติดต่อมออเมริกาค่ะเป็นความรู้สึกที่แบบเย็นเยือกเสียวสันหลังว้าวสุดๆเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะแล้วก็จะมาบอกว่าไอตาทำยังไงถึงออกมาได้ตอบคำถามยังไงถึงออกมาได้ค่ะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตเล่าก่อนเลยทริปนี้เนี่ยคือไอตามาเที่ยวกับเพื่อนสาวนะคะ3คนรวมไอตาเนี่ย3คนก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่บินจากไทยไปด้วยกันแต่ว่าจะบินคนละไฟนั่นเองส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วแล้วก็จะบินมาเจอกันที่ออร์แลนโดนั่นเองนะคะซึ่งไอตาเนี่ยบินตอน7 โมงเช้าไอตาก็แบบแพลนว่าจะไปถึงสนามบินตี 4เราต้องเผื่อเวลาเลย3 ชั่วโมงล่วงหน้าเลยอะไรเงี้ยพอไปถึงปุ๊บเช็คอินตึ้งเขาก็แบบเจ้าหน้าที่เช็คอินเขาก็เปิดพาสปอร์ตเราดูแล้วถามว่ามีวีซ่าอเมริกาไหมคะตาก็บอกมีค่ะก็คือแบบไปมาตั้งหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกแต่ในเล่มนี้มันไม่มีแต่ก็เชี่ยชิบหายคือวีซ่าอเมริกามันอยู่ในพาสปอร์ตเล่มเก่าและพาสปอร์ตเล่มนี้เล่มปัจจุบันที่ใช้อะมันไม่มีวีซ่าแต่ก็แบบอุ้ยตายแล้วมันอยู่ในเล่มอีกเล่มนึงอะค่ะทำไงดีเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีวีซ่าเนี่ยไม่สามารถเช็คอินให้ได้นะคะเพราะว่าตอนเช็คอินมันต้องกรอกแบบเลขวีซ่าเข้าไปเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบตายหาเช็คอินก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ที่บ้านส่งมาให้แล้วตอนนั้นเป็นเวลาแบบตี 4ทุกคนเนี่ยแต่ก็โทรหาแฟนก็คิดอยู่ในใจว่าจะรับปะวะเพราะว่าคือมันแบบเป็นเช้ามืดสุดๆแล้วในที่สุดแฟนก็รับค่ะแล้วนางก็แบบงงเงียสุดแล้วก็ขอโทษที่แบบรบกวนเวลานอนนะพอดีว่าลืมเอาพาสปอร์ตอีกเล่มมาอีกเล่มมันมีวีซ่าอเมริกาอยู่ในเซฟเธอช่วยแบบเอาให้หน่อยเอาใส่ถุงแล้วก็เอาวางไว้หน้าบ้านเดี๋ยวจะเรียกแมสไปรับนางก็ช่วยทำให้อะไรให้เราก็เรียกแมสไปแมสก็เรียกยากมากเพราะมันแบบเช้ามืดทุกคนมันไม่ค่อยมีใครวิ่งรถแต่ในที่สุดก็ได้แล้วเขาก็ไปรับที่บ้านแล้วเขาก็เอามาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลารวมทั้งหมดประมาณ50 นาทีโชคดีมากๆที่ไอตาเนี่ยไปถึงก่อนเวลาคือตาก็ได้เช็คอินจริงๆตอนเวลาที่เกือบตี 5ซึ่งมันก็แบบก็ไม่สายไม่ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยประกอบกับไอตาบิน business class มันก็เลยได้แบบว่าเข้าตรงแบบ fast track อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องรอคิวนานมากก็แบบโล่งใจพอดูเวลาแล้วยังพอมีเวลาเดี๋ยวเราไปชิลที่ lounge ดีกว่าก็เข้าไปที่ lounge ของการบินไทยคือตาบินของ ANA แต่ว่ามันเข้า lounge การบินไทยได้เนาะมันอยู่ใกล้ๆแบบเกตที่เราจะไปพอดีอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปกินขนมแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยฉันยังไม่ได้ปริ้นแบบเอกสารการจองนั่นโน่นนี่เลยมันอาจจะต้องใช้เวลาที่ตม.เขาถามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราจองที่พักจองตั๋วดิสนีย์แลนด์ตั๋วยูนิเวอร์แซลแบบจองรถเช่าอะไรเงี้ยทุกอย่างไม่ได้ปริ้นเลยเป็นสูตรต้องขอเรียนแจ้งว่าปกติแต่เป็นคนปริ้นอะไรพวกนี้แบบตลอดแต่ทริปเนี้ยคือมันวุ่นมากเพราะว่างานยุ่งมากแล้วแบบตาเองก็ผิดเองที่มันแบบว่าวุ่นไม่ได้เตรียมตัวแบบไม่ได้รีเช็คอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็เลยไปถามที่เรานะคะเจ้าหน้าที่สายการบินที่เราว่าแบบอยากจะให้ช่วยปริ้นเอกสารให้หน่อยได้ไหมคะเขาก็บอกว่าได้ค่ะแล้วเขาก็ให้อีเมลเรามาแล้วก็ส่งอีเมลไปปุ๊บพอแบบประมาณ5 นาทีก่อนที่จะบอร์ดเนาะว่าเรามันอยู่ใกล้เกตเรามากแล้วก็แบบเดินไปแล้วส่งอีเมลมาเรียบร้อยแล้วค่ะรบกวนปริ้นให้หน่อยเขาก็ปริ้นแล้วแบบอีเมลบางอันมันส่งไปแล้วแต่มันไม่เข้าเมลเขาทั้งที่เราก็ส่งไปแล้วนี่คะอะไรมันไม่เข้าเมลเขาก็เลยต้องส่งใหม่ปริ้นถูกปริ้นผิดคือแบบการปริ้นหน้าอีเมลมันจะแบบงงมากว่าอีเมล1 หน้าปริ้นได้3 แผ่นอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็ปริ้นได้แล้วก็แบบแบบต้องวิ่งไปเกตวิ่งเขาก็แบบ final call Miss สอนสวรรค์ดิฉันชื่อสอนสวรรค์นะคะแล้วเขาก็แบบเรียกชื่อเราก็เขินว่าว้ายแต่แล้วฉันแบบว่ามาช้าแต่ในที่สุดเราก็ขึ้นเครื่องไปโอเคเรียบร้อยพอไปถึงเนี่ยเราไปตุ๊บแรกที่นาริตะ
ต่อเครื่องที่นาริตะนะคะแล้วก็ที่นาริตะเนี่ยมันไม่ต้องใช้วีซ่าเนาะคนไทยมันฟรีวีซ่าเนาะแล้วเราก็มาต่อเครื่องต่อเพื่อที่จะไปลงที่ชิคาโกซึ่งไอตาเนี่ยจะต้องผ่านตม.อเมริกาที่ชิคาโกเพราะว่ามันเป็นตุ๊บแรกของเราถึงแม้ว่าปลายทางเราจะเป็นออร์แลนโดแต่เราไปตุ๊บที่ชิคาโกก่อนนะคะพอไปถึงเนี่ยต่อแถวรอตม.อยู่แบบประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนานมากๆแถวยาวมากๆเลยอะแล้วคือช่องตม.ก็เปิดไม่ทุกช่องเพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้แบบมาทำงานหรือว่าเวรไม่ได้เข้าพร้อมกันทุกคนอะไรเงี้ยรอนานมากพอตอนที่ไอตากำลังต่อคิวว่าไอตาอยู่เลนนี้จะเข้าช่องนี้แล้วช่องที่อยู่ขวามือมันโล่งเพราะมันไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วพอแบบไอตาเป็นคิวที่กำลังจะเข้าไปแล้วอยู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในช่องที่มันไม่มีคนเหมือนแบบเขาก็มาทำงานช่องเปิดแล้วเขาก็แบบ you come ตอนแรกไอตาไม่เห็นแล้วผู้ชายที่อยู่ข้างหลังไอตาเขาก็เดินเข้าไปเขาก็แบบไม่ใช่ยูค่ะต้องเป็นหล่อนเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็คือดิฉันที่แบบเป็นคนแรกของแถวดิฉันก็แบบมิมิก็เข้าไปก็เอาพาสปอร์ตอะไรทุกอย่างให้เขาก็ถามว่าแบบมาทำอะไรแล้วก็บอกว่ามาเที่ยวค่ะแล้วบอกจะไปที่ไหนก็บอกว่าไปออร์แลนโดค่ะไปทำอะไรที่ออร์แลนโดฉันจะไปดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลออร์แลนด์พาร์คอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไล่ดูครั้งสุดท้ายที่มาอเมริกาเมื่อไหร่เราก็นั่งนึกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอคำถามแบบนี้แล้วตอนเมษาเรามาเที่ยวโคเชล่าอะไรเงี้ยเขาก็right ทุกครั้งที่ตอบอะไรไปเขาจะแบบ yeah right of course right อะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นคำติดปากของเขาแต่ณตอนนั้นไอ้ตาก็แบบมันเหมือนว่าเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราตอบเลยอะแล้วเขาก็ถามว่าแบบเขาก็บอกว่าปีที่แล้วมาเที่ยวตั้ง 3-4 เดือนไม่ใช่หรอก็บอกว่าใช่มาเที่ยวปีที่แล้วไอ้ตาแบบเที่ยวอเมริกาประมาณ3 หรือ 4 เดือนนี่แหละก็คือแบบก็เที่ยวนานนะก็ชอบเที่ยวนานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาเที่ยวอะไรนานก็บอกว่าก็ไปแบบหลายๆรัฐอะค่ะก็ไปเที่ยวแล้วเขาก็ถามว่าแบบทำงานอะไรก็บอกว่า I'm a content creator and I own a cosmetic brand in Thailand เขาก็แบบแล้วเขาก็ทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเขาก็รวบวีซ่าเราแล้วแบบ alright follow meเขาก็ออกมาจากโต๊ะของเขาอะเราก็แบบ alright follow you ก็คือต้องตามไปทำไมถ้ามันเรียบร้อยแล้วเราก็แค่เดินออกไปก็ตามไปเดินออกไปแล้วมันจะมีมานั่งเล็กๆเขาก็แบบนั่งรอตรงนี้นะนั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเราก็นั่งแต่เขาไม่คืนพาสปอร์ตให้เขาเอาพาสปอร์ตเราไปให้เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งแต่ก็แบบแล้วแล้วคือชิคาโกมันไม่ใช่ปลายทางเลยเราต้องต่อเครื่องไปออร์แลนโดตอนนั้นก็เสียวแบบจะทันต่อเครื่องไหมนะอะไรเงี้ยพอนั่งสักแป๊บหนึ่งเจ้าหน้าที่คนที่2ที่เขาได้พาสปอร์ตออกไปเขาก็แบบซอนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วเราถือพาสปอร์ตเราไทยแลนด์ว่า here แล้วเขาก็พาเราเดินลึกเข้าไปอีกเดินเข้าไปเข้าประตูที่เขียนว่าแบบเฉพาะสำหรับเจ้าหน้าที่พอเปิดประตูไปปุ๊บมันก็จะเป็นออฟฟิศข้างในเหมือนแบบราชการบ้านเราเลยอะแล้วมันก็จะเป็นออฟฟิศข้างในแล้วจะมีที่นั่งเยอะๆคนก็นั่งกันอยู่เต็มเลยก็คือคนที่จะตากรรมเดียวกันกับดิฉันนะคะคนที่ต้องรอการพิจารณานะคะคนก็นั่งกันเต็มเขาก็แบบว่านั่งรอตรงนี้นะเราก็นั่งเราก็แบบไงควรจะรู้สึกยังไงอันนี้ดิฉันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตอนนั้นก็แบบงงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งสักพักใหญ่ๆน่าจะประมาณ20 นาทีได้ก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินออกจากประตู1ผ่านไปประตู2โดยที่ถือพาสปอร์ตเราอยู่ในมือเราเห็นแล้วอะว่าแบบพาสปอร์ตมันไทยแลนด์เพราะในมองคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยดูหน้าแล้วไม่มีคนไทยเลยก็จะมีฝรั่งคนนู้นคนนี้แบบดูหน้าไม่ใช่คนไทยเลยสักคนแบบพาสปอร์ตไทยแลนด์ในมือเขาต้องเป็นของกูแน่เลยเขาก็เดินออกประตูนี้แล้วก็เข้าประตูนี้ไปแล้วก็แบบคนนั้นเขาถือพาสปอร์ตกูไปไหนกูไปทำอะไรวะแล้วสักพักใหญ่ๆคือทุกๆครั้งที่มีคนเดินออกจากประตูเนี้ยเราก็จะคอยมองเฮ้ยพาสปอร์ตกูเปล่าเฮ้ยพาสปอร์ตกูเปล่าอะไรเงี้ยจนแบบคนที่เข้ามาในห้องหลังไอ้ตาบางคนนะถูกเรียกแบบเสร็จออกไปเรียบร้อยออกไปก่อนเราอีกเราก็แบบที่หายแล้วกูแบบยังไงไหมสักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่เดินออกมาจากประตูที่เขาเดินเข้าไปแล้วเขาก็เรียกมิสซอนสวรรค์แล้วก็ right here เขาก็บอก follow me แต่คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่คนที่3แล้วเป็นคนใหม่คนที่3แล้วนะคะเขาก็ดูผ่อนคลายมากแล้วเขาก็แบบพูดกับเราว่า I'm just gonna ask you a couple question and that should be fine เราก็เลยแบบรู้สึก relax ขึ้นมาเพราะว่า
ท่าทางที่เขาพูดเขาก็คือดูไม่ได้ดุมากแล้วก็เขาก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะถามคำถามแค่ไม่กี่คำถามแล้วก็น่าจะโอเคแล้วอะไรเงี้ยเขาก็พาเราเดินเข้าไปประตูนั้นพอเดินเข้าไปมันก็เป็นออฟฟิศที่ลึกเข้าไปอีกที่เป็นเหมือนแบบออฟฟิศทำงานเนี่ยมันจะเป็นห้องแบบซอยเป็นห้องที่เป็นห้องเป็นรูมอะนะที่ไม่ใช่เป็นแค่แบบ partition กั้นอะมันเป็นห้องเหมือนแบบสถานีตำรวจที่สะอาดหน่อยๆอะสถานีตำรวจที่ดูดีขึ้นมาหน่อยเขาก็พาเราเข้าไปนั่งในห้องเราก็แบบนี่น่ะเหรอที่เขาเรียกว่าห้องเย็นในตม.นี่น่ะเหรอแล้วมันเย็นจริงๆนะคือมันไม่ใช่แค่อากาศเย็นแต่คือบรรยากาศแบบโต๊ะเก้าอี้ของเขาอะมันให้ความรู้สึกที่มันโคเฮียมันให้ความรู้สึกที่แบบมันเป็นเก้าอี้ที่เป็นแบบเก้าอี้เหล็กที่เป็นแบบสีเงินโต๊ะเหล็กเหมือนแบบก็ฟีลแบบข้าราชการอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งเขาก็แบบ alright so what are you doing here เราก็แบบoh I'm actually going to Orlando for the theme park Disneyland Universal เขาก็ถามคำถามเดิมๆคำถามเบสิกทั่วไปแล้วเขาก็ถามว่า you know anybody in Orlando เราก็แบบ no I don't แล้วคือตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่รู้ว่าทำไมกูจะต้องรู้จักใครที่ออร์แลนโดหรอกูไปเที่ยวอะกูต้องรู้จักใครหรือเปล่าเขาควรจะพากูเที่ยวหรือเปล่าแต่ก็มาเข้าใจทีหลังว่าเขาอาจจะถามประมาณว่าถ้าเรารู้จักใครเขาอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมึงจะไปอยู่กับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนเป็นคำถามเบสิกที่มันแล้วแต่ว่าเขาจะมองว่ามันเป็นยังไงมันไม่ได้หมายความว่าเราตอบอย่างนั้นอย่างนี้คือถูกหรือผิดนะแต่ว่าแต่ก็ตอบไปตามความจริงแต่รู้สึกว่าเราก็แค่ตอบไปตามความจริงเขาถามอะไรเราก็แค่ตอบไปตามความจริงแบบแล้วเขาก็ถามว่าแบบเราทำงานอะไรเราก็ตอบเหมือนเดิมแบบ I'm a content creator and I own an eyelash brand in Thailand รอบนี้แต่ก็บอกว่ามีแบรนด์ขนตาคือพูดที่มันแบบเจาะจงไปเลยว่าแบบเป็นขนตานะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าเธอทำงานได้เท่าไหร่แล้วก็แบบ per year เพราะว่าฝรั่งเขาจะชอบแบบนับเงินเดือนแบบต่อปีแต่คนไทยจะนับเงินเดือนแบบต่อเดือนเขาก็แบบใช่แล้วก็แบบขอตอบเป็นแบบต่อเดือนได้ไหมเพราะว่าที่ไทยเราไม่ได้นับต่อปีฉันไม่รู้อ่ะฉันต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเขาบอกก็ได้แต่เราก็ยังกดเครื่องคิดเลขเราก็กดแล้วเราก็บอกว่านี่ดอลลาร์ต่อเดือนโดยประมาณเขาก็โอเคแล้วพลอยตาบอกว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเขาจะเชื่อกูป่าววะเพราะว่าไอ้ตาคนแรกอะมันดูเหมือนมันไม่เชื่อกูเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพูดขึ้นมาว่า I actually have all the booking paper right here would you like to see เขาว่า oh yeah sure เขาก็เอากระดาษที่เราปริ้นไปจากเราสายการบินไทยที่พี่พนักงานปริ้นให้เราเพราะเราลืมปริ้นมาเขาก็นั่งดูแล้วพอเขาดูเสร็จอะท่าทางเขาก็ดูผ่อนคลายมากขึ้นจากตอนแรกเขาก็ไม่ได้ดูดุมากแต่ว่าแบบเขาก็ดูแบบไม่ได้มีแบบคำถามในใจอะไรมากเขาก็ดูโอเคแล้วตบท้ายเขาก็ถามว่า are you going to film video at Disneyland for the Halloween เพราะว่าแบบพอเขาเดือนตุลาพวกสวนสนุกนะเขาจะเริ่มแบบจัดธีมตามแบบเทศกาลแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีการแบบจัดตกแต่งพาเลทก็เป็นฮาโลวีนแล้วแต่คิดในใจว่าอันนี้มันเป็นคำถามแบบคำถามประลองปัญญาดิฉันควรจะตอบว่าถ่ายหรือดิฉันควรจะตอบว่าไม่ถ่ายกูควรจะถ่ายหรือไม่ถ่ายวิดีโอในประเทศมึงแต่ก็ตอบไปแล้วเราก็พูดตามจริงเราก็คิดแค่ว่าเราพูดตามจริงก็บอก yeah I hope so คือตอนนั้นตอบคิดแค่ว่าแบบก็ถ้ามึงให้กูไปกูก็ถ่ายแหละแต่ถ้ามึงส่งกูกลับประเทศกูก็ไม่ได้ถ่ายแล้วไหม แล้วก็แบบ yeah I hope so เขาก็เหมือนแบบขำๆนิดหน่อยเขาแบบ alright you good to go เขาก็คืนพาสปอร์ตทั้ง2 เล่มของเราแล้วเขาก็แบบเขียนใบอะไรก็ไม่รู้มาแล้วเขาว่าเดี๋ยวเอาใบเนี้ยยื่นให้คนที่อยู่ตรงข้างหน้านะแล้วเขาก็จะได้ปล่อยเธอไปเราก็แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือแบบใบอะไรแต่แค่น่าจะเหมือนแบบเขียนว่าแบบมันออกได้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไปได้แล้วใช่ไหมคะเขาบอก alright good to go แล้วก็โอเคไปก็คือสิริรวมทั้งหมดตั้งแต่รอตม.จนถึงแบบโดนเข้าไปนั่งรอโดนนั่งเรียกก็คือตกที่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่แบบมันเสียวนะแต่ว่าใจหนึ่งเรารู้ว่าเรามาเที่ยวแล้วเราก็มีหลักฐานการจองต่างๆแล้วคือก็โชคดีที่เจ้าหน้าที่เขาดูไม่ได้ดุมากเพราะว่าตาเคยเจอเจ้าหน้าที่ตม.ตอนที่มาครั้งแรกคือดุสาดดุแบบตะคอกใส่เราเราก็แบบตกใจคือทุกครั้งที่ไปมันคือไปเที่ยวแหละแต่แบบพอเขาตะคอกใส่เราก็ตกใจด้วยแล้วยิ่งแบบภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาแบบแม่ของเราแต่รอบนี้เขาก็
ดูไม่ได้ดุขนาดนั้นแล้วเขาก็ดูรีแลกซ์มันก็เลยทำให้เขาถามมาต่อไปถามมาต่อไปแล้วเราก็ตอบได้อย่างแบบเป็นธรรมชาติเราไม่มีอาการแบบอะไรเงี้ยตอบแล้วก็คุยแบบธรรมดาเขาก็แบบโอเคก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ น่าตื่นเต้นไอตามองว่านะถ้าเกิดเราโดนคำถามแบบนี้หรือว่าโดนเข้าห้องเย็นหรืออะไรก็ตามอ่ะเวลาตอบอ่ะก็ตอบแบบตามธรรมชาติตามที่เราแพลนมาเลยว่าเราจะมาเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วบางอย่างถ้าเราไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้แต่รู้สึกว่าทุกอย่างนะถ้าเขาถามอะไรให้เราตอบตามความเป็นจริงถ้าเราแบบมั่นใจว่าเราไม่ได้มาทำอะไรผิดกฎหมายทุกคนมันก็ไม่มีปัญหาเลยแต่แค่ว่าอาจจะต้องจัดการกับความประมาทเพราะเราพยายามแบบทำตัวสบายๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราจองอะไรวันไหนเราจะไปไหนเรามีแผนอยู่ในหัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายแล้วก็แบบเรื่องการปริ้นเอกสารค่อนข้างสำคัญนะคือตาไม่รู้ว่าตม.ประเทศไหนอะไรยังไงแต่ว่าเท่าที่ได้ยินมาตม.อเมริกาไม่ดูหลักฐานยืนยันอะไรจากในมือถือนอกจากเขาอยากจะค้นมือถือเราเขาถึงจะเอามือถือเราไปเซิร์ชนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจองอะไรมาต้องปริ้นอันนี้เกิดกับไปตาในทุกๆครั้งที่เข้าอเมริกาเวลาจะให้เขาดูเอกสารอะไรยื่นกระดาษที่ปริ้นให้เขาดูเท่านั้นเพราะว่าเคยยื่นมือถือแล้วเขาไม่ดูเขาก็ปฏิเสธเลยว่าไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามีกระดาษเขาก็ดูคืออันเนี้ยอาจจะแล้วแต่เจ้าหน้าที่ตม.หรือเปล่าไอ้ตามไม่แน่ใจแต่เท่าที่เยตาเจอในทุกๆครั้งอ่ะเขาดูแต่กระดาษเท่านั้นนะคะแล้วก็มันจะดีมากถ้าเราทำtrip itinerary นะคะก็คือแบบเป็น schedule อย่างละเอียดว่าวันไหนทำอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราแค่โดนถามเฉยๆเขาอาจจะไม่ได้ดูตรงนั้นเขาอาจจะดูแค่แบบ booking ต่างๆแต่ถ้าเราโดนจับเข้าห้องเย็นเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยเขาจะดูตรงนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญในตามองว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่สำคัญเราอาจจะไม่ต้องแบบว่าเก่ง 100% พูดเหมือนเจ้าของภาษาแต่แค่สื่อสารเบสิกรู้เรื่องเขาถามคำถามเบสิกอะไรง่ายๆ What are you doing here Where's your destination คือพวกแบบ conversation basic อะควรจะเข้าใจแล้วพอเราตอบไปอย่างแบบไม่ตะกุกตะกักไม่ตื่นเต้นไม่ nervous อะไรเงี้ยสื่อสารได้มันก็จะง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วอะตามตม.พวกเนี้ยเขาก็จะมีแบบล่ามที่ช่วยนั่นแหละแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่าล่ามอะเขาจะแปลให้เราตรงมากแค่ไหนถูกต้องมากแค่ไหนแล้วก็บางอย่างที่ตาเคยไปอ่านมาในบางครั้งแบบล่ามแต่ละประเทศแต่ละคนเขาก็มี attitude ของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราพอจะสื่อสารได้เนี่ยเราสื่อสารเองได้ดีให้เขาเข้าใจได้ดีที่สุดดีกว่าจะไปใช้ล่ามเพราะฉะนั้นคนที่แบบเฮ้ยไปเที่ยวต่างประเทศไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษก็ได้เปล่าก็เดี๋ยวนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรารู้บ้างพอสื่อสารได้เวลาเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะได้รู้สึกว่าอุ่นใจว่าเราคุยได้เรื่องง่ายๆเพราะว่าพวกเจ้าหน้าที่พวกเนี้ยเขาก็จะแบบพยายามพูดจาให้ชัดเจนอยู่แล้วเวลาเขาเห็นหน้าเราเขาก็แบบดูพาสปอร์ตเขาก็รู้อะว่าเราแบบไม่ใช่คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกตั้งแต่เกิดใช่ไหมเขาก็จะพยายามพูดช้าๆหรือว่าพูดชัดๆแต่นอกจากจะเจอคนที่แบบดุหน่อยก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องให้มันแบบดุนิดนึงนะคะก็เนี่ยแหละเป็นประสบการณ์ เข้าห้องเย็นตม.อเมริกาครั้งแรกที่เป็นห้องเย็นจริงๆห้องแม่งเย็นมากเหมือนห้องแบบสืบสวนสอบสวนแบบสถานีตำรวจเหมือนในหนังในละครแบบนั้นเลยเหมือนที่เราเห็นแบบตัวละครที่มันติดตม.เข้าห้องเย็นเป็นแบบนั้นคือแบบก็แอบเสียวสันหลังนิดนึงแต่ว่าพอออกมามันก็รู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์เนาะเราก็คิดด้วยคำๆสงสัยแล้วมันก็สวยยั่วซะด้วยเขาเห็นเขาก็แบบสะดุดตาเป็นธรรมดาวะคะ ตอนนี้ก็ขำได้เพราะออกมาแล้วนะคะแต่ตาคิดว่านะตอนที่เขาขอ Instagram ตาไปแต่เขายังไม่เปิดดูเขาจะต้องมาเปิดดูทีหลังแน่นอนเขาจะต้องมาส่องดูเพราะว่าคือพวกเจ้าหน้าที่ตม.เขาจะแบบหูตาไวเขาจะส่องดูว่าเราไปทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าเรามาแล้วมาเที่ยวจริงๆหมายบอกเลยฉันโพสต์สตอรี่ฉ่ำฉันออกไปเที่ยวทุกวันไม่มีช่องว่างให้ดิฉันไปทำงานอะไรหรอกค่ะบอกเลยว่าสตอรี่แบบฉ่ำมาส่องได้เลยนี่นะคะก็มาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในทางการเชิงหาข้อมูลหรือว่าในเชิงความบันเทิงต่างๆก็ตามสำหรับนี้ดิฉันไปแล้วดิฉันก็วันนี้เป็นวันแรกในอเมริกาหลังจากที่แลนด์มาเมื่อคืนก็มานอน1 ตุ๊บนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะออกไปแตะละบายบายไม่ดี
if you wanna be alone just be yourself พอแบบเจ้าหน้าที่เขาดูแล้วเขาก็แบบ I work here for 10 years I never seen this perfect trip itinerary อาจารย์ก็แบบ oh thank you